สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Corolla คันนี้เป็นโฉม AE 92 หรือโฉมโดเรมอนนะครับปี 1992 ครับเครื่องเดิม 1,600 ซีซีทวินแคมไม่เคยติดแก๊สเกียร์ธรรมดายางใหม่โยโกปลายปี 21 วิ่งไม่เกิน 2,000 กิโลภาษีปี 66เจ้าของระบุไว้ว่าเป็นรถคุณหมอฝากขายสภาพดีพร้อมใช้งานขับขึ้นเหนือลงใต้ได้ทันทีใช้งานไปกลับทำงานทุกวันขับขึ้นสะพานภูมิพลวิ่ง120สบายมากดูรถได้ที่แถวบิ๊กซีประชาอุทิศ90สมุทรปราการครับสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว